แตะเรื่องนี้อีกนิดนึงเมื่อกี้พี่พูดตอนแรกสุดเลยว่ามันมีพฤติกรรมของคนสมัยนี้ที่เขาเรียกว่า multi screen behavior ใช่ไหมครับ multi screen behavior ก็คือว่าคนเราใช้หลายๆหน้าจอพร้อมๆกันทีเนี้ยมันเกิดเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายยังไงได้บ้างยกตัวอย่างก็คือว่าคน 65% ที่ Google เก็บข้อมูลมาเนี่ยเขาบอกว่า start จากสมาร์ทโฟนสตาร์ทจากสมาร์ทโฟนคืออะไรดูในโทรศัพท์บางทีเราเล่นกลางวันเราเล่นเฟซแล้วเราเจอโฆษณาสตาร์ทในสมาร์ทโฟนแต่ไปกดซื้อจริงๆในคอมก็คือดูกลางวันก็ส่องหรือกลับบ้านไปรูดบัตรเครดิตผ่านคอมรู้สึกว่ามันปลอดภัยรู้สึกว่ามันง่ายกว่าแต่ว่า 25% เริ่มจากคอมก่อนแล้วไปจบที่สมาร์ทโฟนก็มีรู้สึกว่าบางอย่างมันต้องพิมพ์หามันพิมพ์ในคอมพิมพ์ในโทรศัพท์ไม่สะดวกต้องหาข้อมูลเยอะต้องเสิร์ชเยอะก็ไปเริ่มหาจากคอมพิวเตอร์ก่อนแล้วก็ไปกดซื้อผ่านมือถือส่วนอีกนิดนึงก็คือว่าสตาร์ทผ่านแท็บเล็ตส่วนมากจะเป็นรุ่นพ่อแม่เราโทรศัพท์มาเล็กเกินไปใช้คอมก็ไม่เป็นใช้แท็บเล็ตแล้วกันจิ้มไลน์ดูในไลน์เอาแล้วก็มาซื้อในคอมพิวเตอร์ก็มีอันนี้คือเพื่อให้เห็นว่าคนเนี่ยมันมีพฤติกรรมในการซื้อเนี่ยมันมีความซับซ้อนอยู่แล้วในตัวแถมเวลาซื้อเนี่ยมันถูกกระโดดไปกระโดดมาดูในคอมแล้วจะไปซื้อผ่านมือถือเคยสังเกตไหมว่าทำไมคนบางคนเหมือนจะขายของเหมือนจะทำการตลาดได้ดีแต่ขายของไม่ได้เพราะว่าเรื่องราวเมื่อกี้เหมือนกันอย่างเช่นสมมุติว่าคนเสิร์ชในคอมแล้วจะไปซื้อที่มือถืออย่างเงี้ยพอเปิดเว็บผ่านมือถือเว็บพังเลยตัวเล็กอ่านไม่ออกต้องมากดซูมปุ่มสั่งซื้อหาไม่เจอหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยฮะมันก็ทำให้เวลาคนเปลี่ยนอุปกรณ์เนี่ยประสบการณ์ในการซื้อมันยากมันยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยครับสิ่งที่นักการตลาดเขาทำมาแก้เขาทำอะไรครับเขาทำเว็บไซต์ที่เราเรียกมันว่า responsive ก็คือว่าเราเคยไหมเวลาเราเข้าเว็บผ่านมือถือมันก็เป็นหน้าตาแบบนึงเวลาเข้าผ่านคอมก็เป็นหน้าตาแบบนึงอันนั้นเราเรียกสิ่งนั้นว่า responsive ครับ responsive ก็คือมันจะถูกปรับหน้าจอไปตามอุปกรณ์เพื่อให้คนใช้ง่ายที่สุดนั่นเองอันนี้ก็คือตัวบริษัทที่พี่ทำอยู่ของตัวเองนะครับก็คือพี่ทำเว็บไซต์ขายเครื่องสำอางออนไลน์ครับชื่อเว็บไซต์ว่า Beauty Nista โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่พี่สตาร์ทขึ้นมานะครับตั้งแต่ตอนปี 2014 นะครับก็คือตอนนั้นพี่เพิ่งเรียนจบมาได้ประมาณสัก 4 ปีตอนแรกจบมา 2 ปีเปิดบริษัทแรกก่อนทำเป็นบริษัทพัฒนาซอฟต์แวร์ตอนนั้นอายุ 23 ก็ทำบริษัทพัฒนาซอฟต์แวร์ทำเขียนโปรแกรมอะไรเงี้ยแต่ทีนี้พอมันทำมาถึงระยะหนึ่งพี่ก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเราทำซอฟต์แวร์เราทำเว็บให้คนอื่นเงี้ยมันเหมือนแบบหมาล่าเนื้อเหมือนหมาล่าเนื้อหมายความว่าไงมันเหมือนว่าถ้าเราไม่ทำงานเราก็จะไม่ได้ตังค์ใช่ป่ะเราอยากจะทำอะไรให้มันเกิดการซื้อขายโดยอัตโนมัติโดยระบบให้มันมีคนซื้อขายโดยที่เราแบบบางทีเราไม่ต้องลงไปทำงานแบบหนักมากแต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าการทำขายของออนไลน์เนี่ยมันค่อนข้างชาเลนจ์นะครับที่พี่ก็ทำเป็นสตาร์ทอัพโปรเจกต์และพี่ก็ไปขอเงินนักลงทุนมาพี่ก็เอาไอเดียนี้ไปเสนอนักลงทุนครับพี่ได้เงินตอนนั้นก้อนแรกมาประมาณ3 ล้านเอาเงินมาทำโปรเจกต์นี้นะครับตอนแรกที่พี่ทำสิ่งที่พี่ทำอะไร1 2 3เผื่อน้องอยากจะเอาไอเดียนี้น้องอาจจะมีโปรเจกต์สตาร์ทอัพของตัวเองแล้วอยากจะเอาวิธีการนี้ไปลองทำพี่ถอดมาให้เป็นขั้นตอนเดี๋ยวลองดูนะอันดับแรกพี่เริ่มจากการสำรวจตลาดก่อนว่าในตลาดมันมีปัญหาอะไรอยู่ก็คือเราเรียกกันว่าการหา problem and pain point นะครับสิ่งแรกที่พี่หาก็คือว่าในธุรกิจเครื่องสำอางครับหรือการขายครีมบนอินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันมีปัญหาอยู่แบ่งออกมาเป็น3 กลุ่มที่1เลยก็คือว่าในระดับอุตสาหกรรมในระดับอุตสาหกรรมเนี่ยเราเห็นว่าเดี๋ยวนี้เครื่องสำอางมันมีเยอะไปหมดนะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนมันก็มีแค่แบรนด์ดังๆหรืออะไรก็ตามใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ทุกคนอยากจะมีสบู่เป็นแบรนด์ของตัวเองก็ไปสั่งโรงงานผลิตแล้วก็มีแบรนด์ของตัวเองแล้วอยากจะมีครีมของตัวเองมันไม่ใช่เรื่องยากแล้วลงทุนแค่ 5,000 ก็มีครีมของตัวเองขายแล้วมันเลยทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า Red Ocean ก็คือมันเกิดการแข่งขันสูงมากเลยเดี๋ยวคนนั้นก็มีแบรนด์วันนี้มีแบรนด์ใหม่มาอีกแล้ววันนั้นมีแล้วแบรนด์ก็เริ่มมีอะไรที่มันแบบทำให้เรางงเยอะมากเลยพอการแข่งขันมันสูงมากมันเกิดอะไรขึ้นมันก็มีคนรวยแล้วมันมีคนเจ๊งถูกป่ะไอคนขายได้ก็ขายดีไอคนเจ๊งก็เจ๊งอันนี้คือปัญหาในระดับอุตสาหกรรมทีเนี้ยถ้ามองลงมาลึกลงไปอีกเนี่ยพี่ก็มาแบ่งออกเป็น2 อย่างคือเรื่องของแบรนด์แล้วก็คอน sumer แบรนด์คืออะไรแบรนด์คือคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์เครื่องสำอางเจอปัญหาว่าทำแล้วเจ๊งพี่ก็มาวิเคราะห์ว่าทำไมคนที่ทำแบรนด์เครื่องสำอางของตัวเองทำแล้วมันเจ๊งอันดับแรกเลยก็คือว่าของห่วยครับ2คืออะไรครับไม่มีประสบการณ์เลยขายของไม่เป็นยิ่งขายยิ่งเจ๊งซึ่งเดี๋ยวพี่จะไปลงตอนท้ายให้ฟังว่ายิ่งขายยิ่งเจ๊งมันเป็นยังไงขายดีมากขายดีจนเจ๊งไปเลยก็มีอันดับที่3มันสอดคล้องกันครับพอของมันห่วยยิ่งขายยิ่งเจ๊งความน่าเชื่อถือของเรามันก็น้อยถามว่าเวลาเราจะซื้อของอะไรมาใช้กับหน้าหรืออาหารเสริมมากินเราก็ต้องห่วงตัวเราเองใช่ป่ะสิ่งที่สำคัญมันก็คือเรื่องของความน่าเชื่อถือครับอันที่4ก็คือเรื่องของงบการตลาดอยากขายของออนไลน์เอาเงินไปผลิตครีมหมดแล้วผลิตครีมไป50,000
มีเงินทำการตลาดเดือนละ500โปรโมทโฆษณาแบบวันเดียวหมดแล้วขายของยังไม่หมดเลยของสต็อกเต็มบ้านเลยไม่รู้จะทำยังไงอยากขายของแต่ทำ Facebook ก็ไม่เป็นไปขายใน Lazada ก็สมัครไม่เป็นอยากโหลดแอปพลิเคชันนั้นมาลองขายก็ทำไม่เป็นอันนี้ก็คือเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ Sales and Marketing Channel ต่อมาขายของผ่านไม่มีระบบที่จะช่วยให้เราขายของได้ง่ายๆอย่างเช่นเราไปลงบางเว็บเนี่ยใช้ยากเลยอยากจะไปเปิดเว็บขายของสักอันหนึ่งทำยากแล้วก็อันสุดท้ายก็คือไม่มีมืออาชีพมาคอยช่วยงานเราอยากจะได้โมเมมาถือของให้อยากจะได้แพรรี่พายมารีวิวเครื่องสำอางเราให้จะทำยังไงไม่รู้จักเราไม่ได้ดังขนาดนั้นแล้วเราจะรู้จักคนเหล่านี้ได้ยังไงอันนั้นคือฝั่งของถ้าเราเป็นเจ้าของแบรนด์เครื่องสำอางเราจะเจอปัญหาอะไรบ้างฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งถ้าเราเป็นคนซื้อของอะไรที่เรากังวลบ้างเวลาเราซื้อของ1ก็คือแบรนด์มันดังหรือเปล่า2มันน่าเชื่อถือหรือเปล่าใช้แล้วหน้าพังหรือเปล่ามีใครพูดถึงสินค้าตัวนี้บ้างแล้วดูน่าสนใจไหมมีคนซื้อไปแล้วรีวิวแล้วว่ามันรีวิวแล้วมันดีหรือเปล่าราคาน่าสนใจหรือเปล่าบางทีแบบดูมา3อย่างไปเจออันเนี้ยเว็บนี้ถูกสุดแล้วก็เปลี่ยนไปซื้อเว็บนั้นเว็บนั้นถูกสุดแล้วก็เปลี่ยนไปซื้อเว็บนี้นะครับอันดับสุดท้ายการจ่ายเงินหมายความว่ายังไงหมายความว่าหนูไม่มีบัตรเครดิตอะพี่หนูเก็บเงินปลายทางได้เปล่าอะไรอย่างเงี้ยบางเว็บที่เวลาเราจะเลือกซื้อเราก็อยากจะเห็นของก่อนถ้าเห็นของแล้วเราใช้ได้เราก็เลือกเป็นเราก็จะได้สบายใจอะไรอย่างเงี้ยซื้อของออนไลน์แล้วกลัวอะไรกลัวไม่ได้ของก็เลยเลือกเป็นวิธีการเก็บเงินปลายทางนั่นเองทั้งหมดเนี่ยนี่คือสิ่งที่พี่เก็บข้อมูลมาประมาณ2ปีพี่เก็บข้อมูลตั้งแต่ช่วงประมาณปี 2012 จนถึงปี 2014 นะครับก็ได้ข้อมูลตรงนี้มาเสร็จแล้วพี่ก็เลยมาคิดว่าเราจะทำไอ้สตาร์ทอัพของเราเองขึ้นมาเนี่ยเราจะทำอะไรพี่ก็เลยเขาเรียกว่าเขียนความฝันของตัวเองออกมาก่อนเราเรียกสิ่งนี้ว่าแบรนด์สเตทเมนต์นะครับเดี๋ยวให้ดูในส่วนของแบรนด์สเตทเมนต์นิดนึงแบรนด์สเตทเมนต์เนี่ยสิ่งที่พี่เขียนยังไงเราอยากทำสตาร์ทอัพพี่ก็เขียนมาก่อนว่า1เราคือใครตัวเราคือใคร2วิสัยทัศน์ของเราคืออะไรก็คือความฝันที่เราอยากจะทำโปรเจกต์เนี้ยเราอยากทำอะไรอันดับที่3เรากำลังทำอะไรอยู่อันดับที่4เรามีเป้าหมายที่จะทำอะไรอันดับที่5เนี่ยเราทำสิ่งนี้เพื่อใครแล้วก็อันดับสุดท้ายเนี่ยประโยชน์ของสิ่งที่เราทำคืออะไรถ้าน้องเขียน6ข้อนี้ออกมาได้น้องจะเริ่มชัดเจนในความฝันของตัวเองแล้วพี่ก็เขียนของพี่ครับพี่เขียนว่าโอเค Beautynista เนี่ยก็คือเป็น end-to-end cosmetic e-commerce platform and service provider อันนี้คือคำนิยามของสิ่งที่พี่ทำ end-to-end ก็คือทำตั้งแต่ต้นยันจบก็คืออะไรทำตั้งแต่ผลิตสินค้าจนช่วยขายจนช่วยส่งออกนะครับก็คือ end-to-end cosmetic e-commerce platform โดยที่มันทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการเกิดบนออนไลน์ทั้งหมดแล้วก็เป็น service provider คือเป็นผู้ให้บริการด้วยโดยสิ่งที่พี่ทำคือวิสัยทัศน์ของพี่คืออะไร we intend to improve ก็คือจะยกระดับการแข่งขันของไทยคอสเมติกแบรนด์ก็คือยกระดับทำให้แบรนด์ไทยมันมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นโดยทำอะไรส่งมอบและเชื่อมโยง best fit and reliable solution คืออะไรฮะโดยพี่จะมีหน้าที่ไปหาคนเก่งๆมาช่วยคุณทำการตลาดโดยพี่จะมีหน้าที่ทำระบบเว็บไซต์ให้คุณใช้งานง่ายๆเสร็จแล้วทำไปเพื่ออะไรทำไปเพื่อ start scale up and sustainability in your business ก็คือทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยเพื่อเจ้าของแบรนด์เครื่องสำอางจะได้เริ่มต้นธุรกิจได้ง่ายแล้วก็ขยายธุรกิจได้เร็วแล้วก็มีธุรกิจที่มั่นคงในระยะยาวนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่าแบรนด์สเตทเมนต์ของที่พี่ทำนะครับพอพี่ทำเสร็จแล้วพี่ไปดูอีกเรื่องนึงคือเรื่องของเจาะไปในเชิงลึกถึงตลาดว่านอกจากปัญหาที่มีในตลาดแล้วเนี่ยพี่ต้องมาดูตัวนี้สำคัญมากก็คือเราเรียกกันว่าการดู market and opportunity สมมุติเรารู้แล้วแหละว่าตลาดตัวนี้มันมีปัญหาแต่การดู market and opportunity เนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าเราน่าทำเปล่าตลาดนี้มันน่าสนใจหรือเปล่ามันมีโอกาสจะโตหรือเปล่าสิ่งที่พี่ทำพี่ก็ทำอย่างนี้ครับพี่ก็ไปหาข้อมูลจากเปเปอร์หรืองานวิจัยหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราก็เก็บข้อมูลแล้วเราก็รู้ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ธุรกิจเครื่องสำอางเนี่ยเติบโตที่สุดในอาเซียนหมายความว่ามูลค่าธุรกิจเครื่องสำอางของประเทศไทยเนี่ยมีมูลค่าอยู่ 200,000 ล้านมูลค่า 200,000 ล้านเนี่ยเป็นมูลค่า 35% ของมูลค่าธุรกิจทั้งอาเซียนคือทั้ง10ประเทศที่เป็นสมาชิกเนี่ยประเทศไทยกินส่วนแบ่งอยู่ 35% นะครับ